หมึกที่จับได้เมื่อเช้าเมื่อคืนนะครับประมาณนี้นี่ต้มกำลังเดือดอยู่นะครับแล้วก็หมึกที่ได้ก็ใส่ไปvedi, andiamo lì.